สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมมี Zigbee Coordinator ตัวตึงมาแนะนำ1รุ่นครับ SM Lite SL-CB-06 ครับ Zigbee 3.0 PoE Ethernet USB Adapter ชื่ออาจจะยาวสักหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ได้ยาวแค่ชื่อนะครับคุณสมบัติก็ยาวด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็น Zigbee Coordinator รุ่น Hybrid สามารถใช้งานได้ถึง3รูปแบบไม่ว่าจะเป็น LAN แบบ PoE ครับหรือว่าจะผ่านสาย USB แบบปกติทั่วไปหรือว่าจะผ่านทางสัญญาณ Wi-Fi ก็สามารถใช้งานได้นะครับซึ่งในส่วนของ Wi-Fi อยู่ในขั้นตอนการพัฒนาครับทำให้สามารถสร้าง Zigbee Network ให้ครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างขึ้นครับรองรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ลูกย่อยได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับสามารถนำไปติดตั้งในจุดต่างๆตามที่เราต้องการได้ครับขอแค่มีสาย LAN เข้าถึงนะครับหมดปัญหาเรื่องจุดอับสัญญาณในบางพื้นที่ครับในส่วนของ Zigbee โมดูลใช้ชิป CC2652P ครับมีอัตราขยายสัญญาณอยู่ที่20เดซิเบลบวกอีก5เดซิเบลจากเสาสัญญาณที่ให้มาในชุดนะครับรองรับอุปกรณ์ลูกย่อยได้ถึง150อุปกรณ์ครับอุปกรณ์ในชุดมีอะไรมาให้บ้างครับชิ้นแรกก็คือตัว Coordinator ครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดจะมาดูกันอีกทีนึงชิ้นที่2มีเสาอากาศครับกำลังขยาย5เดซิเบลแล้วก็มีอะแดปเตอร์ครับคุณผู้ชมที่อาจจะไม่มีสาย USB Type C ตัวนี้ก็จะเป็นแปลงจากไมโครมาเป็น Type C ครับเพื่อเชื่อมต่อกับตัว Coordinator แบบนี้ครับแล้วก็จะมีเป็นสกรูครับซึ่งสกรูที่เขาให้มาจะเป็นหัวหกเหลี่ยมนะครับมาพร้อมกับปัจแจหกเหลี่ยมสำหรับขันสกรูมาให้นะครับแล้วก็มีแผ่นไกด์สำหรับใช้ในการเจาะรูเวลาเราจะเจาะรูยึดสกรูตัวนี้นะครับถ้าเราเจาะกับผนังก็จะมีมาร์กมาให้แบบนี้นะครับก็มาร์กตามตำแหน่งก็จะได้ระยะพอดีกับร่องที่เอาไว้แขวนหรือว่ายึดตัวคอนเนเตอร์ที่อยู่ด้านหลังโอเคอุปกรณ์ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับมาดูองค์ประกอบต่างๆของตัวคอนเนเตอร์ครับด้านล่างสุดนี้ก็คือจะเป็นพอร์ต LAN แบบ PoE ครับสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะไม่มี LAN แบบ PoE ก็สามารถใช้งานได้นะครับเราก็ใช้สาย LAN แบบปกตินะครับเพียงแต่ว่ามันจะยุ่งยากตรงที่เราต้องหาไฟมาจ่ายให้กับพอร์ต USB Type C ตรงนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็น LAN แบบ PoE ก็คือเส้นเดียวจบนะครับต่อที่พอร์ต LAN ตรงนี้ได้เลยครับแล้วก็ด้านบนนะครับตรงนี้จะมีสวิตช์เล็กๆนะครับเป็นปุ่มกดได้สำหรับเปลี่ยนโหมดสลับโหมดว่าเวลาเรานำไปใช้เนี่ยเราจะใช้เป็นโหมด USB หรือว่าเราจะใช้เป็นโหมด Ethernet นะครับก็คือต่อทางพอร์ต LAN ตรงนี้ก็ใช้การกดสั้นๆนะครับเพื่อเปลี่ยนโหมดซึ่งด้านข้างครับก็จะมีเป็นไฟ LED บอกสถานะนะครับจำนวน4ดวงก็จะบอกสถานะของ Coordinator นะครับบนสุดนะครับจะเป็นไฟสีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้านะครับตรงนี้ก็จะบอกกรณีที่ทำงานอยู่ในโหมด USB นะครับกรณีเราจะเชื่อมต่อผ่านทางพอร์ต USB นะครับดวงที่2นะครับจะเป็นสีเหลืองหรือว่าสีส้มนะครับบอกสถานะของการมีไฟเลี้ยงนะครับไม่ว่าเราจะเชื่อมต่อ USB เข้าไปนะครับหรือว่าจะเชื่อมต่อด้วยพอร์ต LAN แบบ PoE นะครับเมื่อมีไฟเลี้ยงนะครับไฟสีเหลืองก็จะติดขึ้นมานะครับสีเขียวบอกสถานะการทำงานร่วมกับ Zigbee MQTT เช่นกำลังอยู่ในโหมดการแพร์อุปกรณ์ดวงสุดท้ายจะเป็นสีแดงอันนี้สงวนไว้สำหรับฟังก์ชันในอนาคตนะครับเกี่ยวกับการทำงานร่วมกับ Zigbee to MQTT ครับแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นคอนเนคเตอร์สำหรับเสาอากาศนะครับก็สามารถหมุนเชื่อมต่อเข้าไปได้เลยครับ SLCB-06 มาพร้อมกับ C-Stack Coordinator Firmware เวอร์ชันล่าสุดครับรองรับการอัปเกรดได้ในอนาคตสินค้าออกแบบและพัฒนาจากประเทศยูเครนครับสนใจสั่งซื้อสินค้าและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ร้าน Lin Connect ได้ทุกช่องทางทางร้านเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยครับสินค้ารับประกัน1ปีการติดตั้งใช้งานขึ้นอยู่กับลักษณะการเชื่อมต่อครับว่าเราจะเชื่อมต่อด้วยพอร์ต USB โดยตรงหรือว่าเชื่อมต่อด้วยพอร์ต RJ45 ซึ่งเป็น Ethernet PoE ครับหรือจะเชื่อมต่อทั้ง2พอร์ตไว้พร้อมกันก็ได้นะครับการคอนฟิกที่ Zigbee to MQTT ก็จะต่างไปตามประเภทพอร์ตที่เราเลือกใช้นะครับกรณีที่เราใช้
Ethernet PoE เราก็จะใช้ IP address ของ coordinator ของเราในการ config นะครับ ซึ่ง IP address เราก็สามารถสแกนดูได้จาก network ของเราที่เราเชื่อมต่อ coordinator เข้าไปครับ ซึ่งในส่วนนี้ผมก็จะได้เป็นพอร์ตตามตัวอย่างที่ผมขึ้นตอนนี้นะครับกรณีที่ใช้พอร์ต USB ในการ config ก็จะใช้การ config ตามปกตินะครับโดยใช้พอร์ตที่แสดงอยู่ในระบบสามารถไปตรวจสอบได้ที่เมนู setting system hardware ไปที่ all hardware ครับแล้วก็ไปดูในส่วนของ TTY USB ว่าอยู่ที่พอร์ตที่เท่าไหร่ครับสามารถดูสถานะและกำหนดค่าการทำงานผ่านเว็บอินเทอร์เฟซได้ด้วยครับโดยการเชื่อมต่ออุปกรณ์เข้ากับเครือข่าย LAN แล้วก็ใช้ IP address ของอุปกรณ์ป้อนเข้าที่เบราว์เซอร์เลือกโหมดการเชื่อมต่อได้ระหว่าง LAN หรือว่า USB ปิดเปิดไฟแสดงสถานะกำหนด IP addressตั้งรหัสความปลอดภัยรวมไปถึงการอัปเดตเฟิร์มแวร์ต่างๆมาดูการใช้งานจริงกันบ้างครับก่อนหน้านี้ผมตั้งใจจะทำคลิปนี้แค่เป็นการรีวิวให้เห็นภาพรวมเท่านั้นเองครับแต่ว่าไปๆมาผมตัดสินใจเปลี่ยนมาใช้เป็น Coordinator หลักไปเลยครับเพื่อให้เห็นภาพแล้วก็ให้เห็นประสิทธิภาพจริงๆของตัว Coordinator ตัวนี้กันเลยครับซึ่งมันก็ต้องตัดสินใจยากอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่ามันเสี่ยงที่จะต้องแพร์อุปกรณ์ใหม่ทั้งหมดโดยการคอนฟิกผมก็ใช้การคอนฟิกโดยใช้โหมด USB ปกตินะครับก็คอนฟิกตามนี้ส่วนวิธีที่ผมย้ายมาเป็น Coordinator ตัวใหม่เนี่ยผมใช้วิธีเข้าไปลบก็คือไปที่ไฟล์ Editor ของเรานะครับแล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ Zigbee to MQTT ครับผมเลือกใช้วิธีการลบไฟล์ config ของ Zigbee to MQTT ตัวนี้ครับ1ไฟล์แล้วก็ลบ Coordinator Backup อีก1ไฟล์ครับผมลบ2ไฟล์นี้ทิ้งไปเลยแล้วก็รีบูตระบบใหม่จากนั้นก็กลับมารัน Zigbee to MQTT add-on ใหม่ซึ่งมันก็จะสร้างเป็นไฟล์ config ขึ้นมาใหม่เป็นของ Coordinator ตัวใหม่นะครับเพียงแต่ว่าในระบบมันยังมี Database ที่เป็นรายการอุปกรณ์อยู่ซึ่งหลังจากที่เรารันมาแล้วเนี่ยรายการอุปกรณ์มันก็จะขึ้นมานะครับเพียงแต่ว่าบางอุปกรณ์เนี่ยมันจะออนไลน์หรือออฟไลน์อาจจะต้องใช้เวลาที่จะต้องอัปเดตสถานะใหม่บางอุปกรณ์ต้องแพร์ใหม่ครับซึ่งก็ไม่ได้ต้องแพร์ใหม่ทั้งหมดนะครับในกรณีของผมนะของเพื่อนๆผมไม่แน่ใจว่าจะเหมือนกันหรือเปล่าบางอุปกรณ์ใช้งานต่อจากเดิมได้เลยครับบางอุปกรณ์ออนไลน์ก็จริงนะครับแต่ว่ามีการตอบสนองช้าก็อาจจะต้องทำการแพร์เข้าระบบใหม่ซึ่งก็ถือว่าไม่ต้องทำทั้งหมดก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับตอนนี้ก็คือทั้งหมดเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยผมทดสอบแล้วแต่ละอุปกรณ์สามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติ ตอนนี้ผมมีอยู่ในระบบเนี่ย37 อุปกรณ์ในส่วนของรายละเอียดตรงนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันเฟิร์มแวร์นะครับซึ่งก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดของเฟิร์มแวร์ C-Stack นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น ID ของ Coordinator แล้วก็ในส่วนของ Map ผมไปให้ดู Map ก่อนมีอุปกรณ์1ตัวนะครับที่ผมแนะนำที่ผมใช้มารู้สึกว่ามันเป็นเราเตอร์ Zigbee ที่ดีมากๆก็คือตัวนี้ครับอันนี้เป็น Akara Switch ที่เป็นรุ่นใช้นิวตันนะครับ Akara Switch Module 1 Channel รุ่นใช้นิวตันเนี่ยจับอุปกรณ์ดีมากเลยครับถึงแม้ว่าอุปกรณ์ลูกย่อยบางตัวเนี่ยอยู่คนละชั้นกันเลยนะครับตัวนี้อยู่ในห้องนอนชั้น2บางอุปกรณ์เนี่ยอยู่หลังบ้านอยู่ชั้น1ก็ยังจะมาลิงก์กับเจ้าเราเตอร์หรือว่า Zigbee Switch Module ตัวนี้นะครับเป็นของ Akara นะครับก็ถ้าเพื่อนสนใจก็แนะนำหามาใช้สักตัวหนึ่งครับกรณีที่เราต้องการจะได้อุปกรณ์ประเภทที่เป็นเราเตอร์ดีๆนะครับส่วนตัวอื่นๆก็ถือว่าใช้ได้ครับก็ตาม Area ต่างๆก็สามารถจับอุปกรณ์ได้อยู่มีบางตัวนะครับอุปกรณ์ลูกย่อยที่ลอยๆอยู่เนี่ยนะครับก็จากระบบเดิมนะครับโดยภาพรวมสามารถใช้งานได้กลับมาที่หน้าหลักครับเดี๋ยวผมจะลองแพร์อุปกรณ์ให้เพื่อนได้ดูสัก2อุปกรณ์ตอนนี้ผมมีเป็น Zigbee Switch Module 2 ยี่ห้อของ Tuya กับ Sonos ผมเตรียมไว้แล้วก็เดี๋ยวผมจะเข้าโหมด pairing แล้วก็จะให้แพร์เข้ากับดองเกิลตัวใหม่นี้นะครับก็เพิ่ม Mid Joy
มาแล้วครับทั้ง2อุปกรณ์เลยของทูย่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้รอของโซนอฟอยู่โอเคใช้ได้ทั้ง2อุปกรณ์นะครับการใช้เวลาแพ้ก็ไม่นานก็อาจจะขึ้นอยู่กับระยะด้วยครับมันอยู่ใกล้กับคอนดิเนเตอร์มันก็อาจจะเร็วหน่อยประมาณนี้แล้วก็อีกข้อสังเกตนะครับตอนที่ผมแพ้อุปกรณ์ประเภทอื่นที่เป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้ถ่านหรือว่าแบตเตอรี่เนี่ยนะครับผมทดสอบอุปกรณ์โซนอฟบางตัวเนี่ยช้าหรือว่าจะแพ้ไม่ค่อยเข้านี่ผมไม่แน่ใจว่ามันปัญหาจากอุปกรณ์ไม่ดีหรือว่าปัญหาจากคอนดิเนเตอร์มันอาจจะไม่ค่อยแมทกับอุปกรณ์เซ็นเซอร์ของโซนอฟหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ฟันธงนะครับเป็นข้อสังเกตที่ผมทดสอบแล้วเจอความไวในการตอบสนองนะครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้ผมมีสวิตช์ของอีเกียผมตั้งออโตเมชันปิดเปิดไฟในออฟฟิศไว้อยู่ผมจะลองสั่งปิดเปิดไฟในออฟฟิศตอนนี้นะครับการตอบสนองก็ค่อนข้างไวครับอันนี้ก็คือเป็นออโตเมชันนะครับไม่ได้เป็นการสั่งงานโดยตรงก็ถือว่าการตอบสนองโอเคเลยนะครับซึ่งภาพรวมที่ผมทดสอบก็จะประมาณนี้นะครับอีกหนึ่งคุณสมบัติที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับก็คือการใช้งานแบบ Multi-Port นะครับหรือว่า Multi Adapter เพื่อใช้ Zigbee Coordinator มากกว่า1ตัวนะครับเพื่อช่วยขยายเครือข่ายของ Zigbee Network ให้กว้างมากขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนนี้จำเป็นที่จะต้องอาศัยการคอนฟิกที่ Advanced ขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะไม่มีความชำนาญเรื่องการเซตอัพระบบพวกนี้นะครับผมมีอีกหนึ่งตัวช่วยนะครับซึ่งเป็นแอดออนที่ทาง LagSync เขาได้ทำขึ้นมานะครับก็คือเป็นแอดออนที่ชื่อว่า Multi-Port Zigbee นะครับในส่วนนี้สามารถนำ URL ของ repository ที่ LagSync ทำไว้นะครับเราคัดลอกไปแล้วไปเพิ่มในส่วนของ repository เราก็ใส่ URL เข้าไปครับจากนั้นนะครับเราก็จะได้เป็นแอดออนของ LagSync เพิ่มเข้ามาครับซึ่งแอดออนที่ได้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ LagSync Multi-Port Zigbee ในส่วนนี้ก็จะแยกการทำงานออกมาเป็นอิสระจาก Zigbee to MQTT หลักที่เราใช้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ Coordinator เสริมเข้าไปอีกกี่ตัวนะครับอย่างเช่นเราอาจจะเพิ่มไปอีก1ตัวตรงนี้เราก็ใช้การ config เพิ่มเติมนะครับยกตัวอย่างเช่นเราก็ install ไปก่อนครับซึ่งหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปที่ config เนี่ยครับการ config เราต้องใช้การ config แบบ serial port ที่เป็น IP address ของ coordinator เรานะครับจากตัวอย่างนะครับอันนี้เราก็ใช้การ config ในลักษณะนี้ครับซึ่ง IP address ก็เป็นไปตาม IP address ที่อยู่ใน network ของเรานะครับอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงนะครับก็คือเรื่องของ number port ต่อท้ายตรงนี้นะครับNumber Port ต่อท้ายตรงนี้จะเป็นค่ามาตรฐานที่มากับเฟิร์มแวร์ของ Coordinator รุ่นนี้นะครับอาจจะต้องมาแก้ไขในส่วนนี้ครับจากเดิมเนี่ย8485เราอาจจะต้องเปลี่ยนมาเป็น6638โอเคภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะนำไปใช้เป็นเน็ตเวิร์กแบบ Multi-Port คุณสมบัตินี้ผมไม่ได้ทดลองใช้งานจริงนะครับถ้าข้อมูลที่ผมให้ไปไม่ถูกต้องขออภัยครับเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์แนะนำเข้ามาได้เช่นกันครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ iProJob DIY ด้วยนะครับถ้ามีข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดต้องขออภัยสวัสดีครับ